เงินจะคล้องอยู่อ่ะนี่ละโทรศัพท์ปล่อยจีนนะบอกว่าผ้าสามผืนตายจริง
ทำค่อยๆทำ ทานนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเขาขอถ่ายตอนถ่ายครับทั้งหมด90 บาท ใหญ่ ทำอะไรนะ สบาย